พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถสไตล์ทัวริงจากแบรนด์ไทอัมที่แต่งเต็มมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับไทอัมไทเกอร์ XCA นะครับตัวนี้เป็นรถปี 16 ราคาเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับคันนี้ก็วิ่งมาแค่ 9,000 โลเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นรถบิ๊กไบค์สไตล์ทัวริงกึ่งแอดเวนเจอร์นะครับช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าให้มาดีมากๆเลยพื้นฐานเดิมคันนี้แล้วก็ช่วงบนเนี่ยให้มาเต็มระบบเลยนะครับของแต่งคันนี้ก็รอบคันนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มจากอันนี้นะครับเป็นตัวชิลใสจากโรงงานนะครับตัดลมได้ดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนอันนี้จะเป็นตัวกาดไฟหน้านะครับของแบรนด์ SW Motec นะครับและอันนี้ยังเป็นสปอร์ตไลท์เดิมจากโรงงานนะครับขนาดใหญ่มีกาดมาให้ด้วยนะครับในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะครับคันนี้เป็นโชคของ WP นะครับแล้วก็ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อซี่กลวดนะครับขนาด21นิ้วนะครับแล้วก็ตัวยางจะเป็นของ Pirelli Scorpion 2นะครับก็เป็นยางใหม่นะครับอันนี้เราเปลี่ยนมาให้ใหม่ในส่วนของตัวนี้เป็นจานเบรกของ Brembo นะครับบอกได้เลยว่าช่วงล่างคันนี้ให้มาแบบว่าคุ้มค่ามากๆเลยเหลือกินเหลือใช้ในส่วนของอุปกรณ์เซฟตี้ด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับกาดหม้อน้ำแต่งต่อมาอันนี้จะเป็นแคสบาร์นะครับจากแบรนด์ SRC อันนี้ก็ขนาดใหญ่บอกได้เลยว่าเซฟตี้มากๆเลยส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกันสไลด์นะครับอันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานมากๆเลยส่วนตัวนี้จะเป็นตัวอกไก่จากไทอัมนะครับอันนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับอันนี้ก็โอเคมากนะครับเรื่องของตรงรุ่นมาส่วนตัวนี้จะเป็นกาดท่อนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับบอกได้เลยว่าของแต่งคันนี้จัดมาเต็มแล้วก็ตัวเซฟตี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยเต็มระบบมากๆเลยนะครับส่วนตัวเครื่องก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีวารันตีของร้านแล้วก็บริการหลังการขายนะครับส่วนวารันตีร้านเรารับประกันรถทั้งคันเลยนะครับในส่วนของการเซอร์วิสนะครับเราก็มีศูนย์เซอร์วิสบิ๊กไบค์โดยตรงนะครับลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปนะครับก็สามารถมาเซอร์วิสที่ร้านเราได้ปกตินะครับตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับในส่วนของตัวท่อตัวนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับตัวนี้มีกาดมาให้เหมือนเดิมนะครับซัพพอร์ตเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ตัวปี๊บตัวนี้เป็นปี๊บข้างจากแบรนด์ไทอัมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นปี๊บจากแบรนด์กิวีนะครับรุ่นเทคเกอร์เอาแบ็กนะครับตัวนี้ขนาด58ลิตรนะครับใหญ่จุใจอันนี้เป็นปี๊บตรงรุ่นด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยตัวปี๊บจะมีเบาะคนพิงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่วางขวดน้ำนะครับถือว่าโอเคมากเลยแล้วส่วนตัวเบาะเป็นเบาะเดิมนะครับตัวนี้ก็ปรับระดับได้นะครับขนาดกว้างตามสไตล์รถทัวริงนะครับนุ่มมากๆเลยตัวนี้นะครับในส่วนของแฮนด์บาร์นะครับอันนี้จะเป็นตัวเยื้องแต่งนะครับจาก SW Motec นะครับแล้วก็ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาก็โหลดโชคมาในระดับหนึ่งนะครับทำให้คันนี้ประคองรถได้ง่ายแล้วก็ขับขี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของประกับด้านซ้ายนะครับออปชันพวกนี้ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วก็ประกับด้านขวานะครับในส่วนตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับช่างเราก็เช็คเต็มระบบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วก็รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์คันนี้กันนะครับราคาขายสดเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมีส่วนลดสูงสุด 30,000 บาทนะครับเหลืออยู่ 300,000 กลางๆเองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้รีบเลยนะครับส่วนลดเยอะมากๆเลยในเรทการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 บาทเองถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถ 9,000 บาทกันเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนเรทอยู่ประมาณหลักพันนะครับดาวเริ่มต้น 15 หรือ 20% กันนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ3ชุดนะครับแล้วก็สลิปเงินเดือนล่าสุดและสเตทเมนต์ย้อนหลัง6เดือนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ลท่อให้ฟังนะครับเสียงรถสไตล์ไทอัมนี่3สูบบอกได้เลยว่าเร้าใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถบิ๊กไบค์เครื่อง800 ซีซี3สูบเรียงแบบนี้นะครับเสียงเร้าใจแบบนี้นะครับติดต่อผมนะครับเซลแม็กกี้นะครับร้านดีเจริญยนต์นะครับเบอร์066-162-0แล้วก็4นะครับติดต่อได้24ชั่วโมงนะครับหรือว่าลูกค้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับนะครับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับจะตอบกลับภายใน24ชั่วโมงนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ